สวัสดีครับมาพบกับช่องโจเซฟพูดไปเรื่อยอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มากับกล่องแดงแสลงใจอีกแล้วครับ EP 3เนี่ยก็ขั้นระหว่างรอกล่องของขวัญเนาะกล่องของขวัญส่งมาแล้วแต่ยังไม่ถึงบ้านผมน่าจะเข้าถึงน่าจะถึงบ้านน่าจะไม่พุธก็พฤหัสแหละครับน่าจะได้ดูคลิปแล้วก็ช่วงนี้คนเอากล่องแดงมาเปิดในกลุ่มเยอะเนาะผมก็เลยยกมาทำคลิปอีกสักกล่องเผื่อจะได้อะไรดีๆนะเพราะผมก็อยากได้ MR นารูโตะจากกล่องนี้เนาะอันนี้ MR ซาสึเกะก็ออกจากกล่องนี้เหมือนกันอันนี้ผมไปแลกมาจากคนในกลุ่มเขาใจดีมากคุณบีนะคุณบีก็แลกมาไปเหมือนเดิมครับกล่องแดง30ซองหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่ากล่องเทียร์2เว็บ2เนาะนับก่อนเหมือนเดิม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30กล่องนี้ก็มีลุ้น CR ไหมผมไม่หวัง CR ผมหวังแค่ MR ที่มันไม่ซ้ำเนาะแต่ถ้าได้ MR โตก็จะดีมากเลยอยากได้ MR โตแบบเปิดเองได้สวยขออนุญาตตัดซองแป๊บหนึ่งนะครับผมขออย่าเกลือก็พอกล่องแดงผมไปเปิดในไลฟ์ผมได้ MR โฮโกโรอ่านว่าอะไรนะโฮโกโรโมะไอเซียน6 วิถีมาใบหนึ่งเนาะเปิดในไลฟ์เนาะแต่ว่าเวลาเอากล่องแดงมาเปิดเองที่บ้านเนี่ยชอบเกลือนะรู้ทำไมไอ2 คลิปที่ผมลงกล่องแดงก็ค่อนข้างจะเกลือนะกล่องแดงผมไปเปิดในเขายกมา2 ลังเนาะลังแรกนี่ก็คือเมื่อตอนนู่นหลายวันที่ผ่านมาผมได้ SP รุ่น2มาส่วนลังนี้ที่ผมเปิดไปล่าสุดนี้ได้ MR เซียน6 วิถีเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่ากล่องที่เอามาเปิดเองที่บ้านจะดีหรือไม่ดีไปเรามาลุ้นกันเลยว่าได้ฮิตออกใบที่เท่าไหร่น่าจะใบที่3นะไม่น่าได้CRไหนวะฮิตอยู่ไหนฮิตใบ3นะโอเคฮิตอยู่ใบที่3ไปอยากลองฮิตใบ5บ้างจังเลยเป็นอะไรกับหัว SSR ซาสึเกะครับต่อไปเป็นเชฟเดี๋ยวนะเป็น SR นะไม่มีอะไรนะกล่องนี้ไปอะไรเฮ้ยอะไรเนี่ยเพิ่งแลกมากับเขาเองโอ้โห MR ซาสึเกะนะโอ้โหเพิ่งได้มาจากคุณบีเองผมเพิ่งไปแลกมาแล้วผมก็ก่อนเปิดเนี่ยผมคิดในใจอยู่นะว่าถ้าออก MR เกะซ้ำจะทำยังไงว่าแล้วก็เรียบร้อยครับเย็ดเคขออภัยในคำหยาบนะครับออกซ้ำไปอะไรครับเนี่ยผมเพิ่งพูดอยู่ต้นคลิปว่าขอให้ MR อย่าได้ MR นะให้มันไม่ซ้ำนะนี่นะครับ MR ซาสึเกะนะพูดถึงมันก็ออกไม่ง่ายแหละครับ MR ซาสึเกะแต่มันซ้ำมาเพิ่งได้มาเองเนี่ยเขาเพิ่งส่งมาพร้อมกันเนี่ยพร้อมกับกล่องเลยโอ้โหจีมากหลายมากไอ้กล่องแดงแสลงใจจะเป็น SSR นารูโตะนะ
มแล้วกับที่ชื่อกล่องแดงแสลงใจไปลุ้นกันเลยได้อะไรชื่อเป็น SR นะยังไม่มีอะไร ซ้ำอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าอันไหนมันสวยกว่าอาจจะส่งเกรดเป็น UR นารูโตะครับอีกหนึ่งฮิตนะเป็น UR นารูโตะนี่นะครับวางไว้ตรงนี้ก่อนไปซองต่อไปกันเลยเป็นอะไรอยู่ไหนนี่เป็น SSR มินาโตะครับเห็นเขาบอกเคสนี้ออก MR เยอะมากเลยที่เขายกมาเนี่ยร้านเดิมครับที่ผมไปยกมาก็เป็นร้านตินการ์ดโชว์เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปอีกนะครับกล่องแดงที่เขายกมาเนี่ยเขาบอก MR ออกเยอะมากผมก็ไปดูไลน์นะ MR ออกเยอะจริงๆหลายใบเลย MR นาโตะออกทั้ง2 กล่องผมไม่ได้เป็น SR นะครับอะไรSSR ซาสึเกะนะเมื่อกี้ใบนี้ออกบัตรแล้วปะวะออกแล้วนี่กล่องซาสึเกะปะเนี่ย มีแต่ซาสึเกะเป็น SR นะไม่มีอะไรนะให้คิดเป็น SR นะไม่มีอะไรก็จะครึ่งทางแล้วนะไปลุยกันเลยเป็น SR ซากุระไม่มีอะไรอุดการล่วงไปฮิตหรือเปล่ามาลุ้นแป๊บเห็นมีสีแปลกๆเป็น OR นะ OR มาดาระนะซ้ำครับ เป็น OR มาดาระนะโอเคเดี๋ยวผมขอเปิดแฟ้มดูนิดหนึ่งว่า UR นารูโตะซ้ำหรือเปล่าเบอร์32โอเคซ้ำครับมีแล้วนะผมจะเปิดให้ดูนี่แฟ้มผมเองนี่ซ้ำโอเคซ้ำ3 ใบเลยไปเรามาเปิดกันต่อครึ่งทางเป็น SR นะไม่มีอะไรนะไปครับเป็น SR นะยังไม่มีอะไรแต่ลุ้นสิเป็นอะไรเป็นน่าจะ SSR ล็อกลี SR ล็อกลีแล้วเป็น SR นะไม่มีอะไรนะใบต่อไปอันนี้น่าจะเป็นฮิตนะดูจากขอบดูกันว่าได้ตัวอะไรไม่ใช่ฮิตด้วยเป็น SSR รุ่นที่3ครับตอนนี้ก็3ฮิตอยู่นะ1 OR 1 UR 1 MR นะเป็น SR ล็อกลีนะครับยังไม่มีอะไรเป็น UR รุ่นที่2นะซ้ำครับ โอ้พระเจ้าขนาดได้ MR ยังซ้ำเลยอะไรเนี่ย MR กล่องนี้ผมน่าจะมีอยู่3 ใบแล้วมีซาสึเกะมีเซียน6 วิถีแล้วก็มีคางูยะนะยังไม่ได้รุ่น1เลยอยากได้รุ่นอะไรอะไรฮิตเหรอหรือ SSR น่าจะ SSR นะขอบมันเหมือนฮิตมากเลย SSR ซากุระนะครับ
โอ้โหสีมันวิ้งวิ้งวิ้งเลยนึกว่าฮิตดาบางใบนี้เหมือนฮิตเลยนะทำอาร์ตออกมาแบบหน้าหลอกหัวหมุนเลยไม่มีอะไรนะ SR เป็น SR นะครับเราไปกันต่อเป็น SSR ฮินาตะนะเหลือ4 ซองสุดท้ายครับตอนนี้ออกมา4 ฮิตแล้วผมก็ว่าฮิตน่าจะหมดแล้วเป็น SR ซาสึเกะครับ4 ฮิตก็มาตรฐานเนาะได้ MR มาใบหนึ่งก็ถือว่าเรทดีเลยไม่เกลือแต่มันซ้ำ ใบนี้ก็ดีนะซาสึเกะใบนี้ก็ออกแอบยากอยู่แต่ว่านี่ก็อยากได้ใบอื่นเนาะอยากได้นารูโตะซาสึเกะมาแทนในรอบนี้เป็น SR ครับโอเคหมดและ30 ซองก็ดีครับดีไม่ถือว่าไม่เกลือ4 ฮิตมาตรฐานก็เป็น1 MR ครับซาสึเกะนะมีซูซาโนโออยู่ด้านหลังนะแล้วก็ OR มาดาระครับนี่ถือนี่ดีกว่าแล้วก็เป็น UR รุ่นที่2และ UR นารูโตะนะ4 ฮิตเลยได้ดูใกล้ๆนะนี่สวยงามนะครับสวยงามทำนะนี่ เดี๋ยวผมค่อยมาดูว่าใบไหนมันจะรู้สึกดีกว่าเนาะแล้วใส่จะตำหนิน้อยกว่าก็วันนี้ก็1 กล่องนะครับกล่องแดง EP 3ก็ได้ MR มาวันนี้ก็แค่นี้ครับต่อไปคลิปต่อไปจะเป็นกล่องของขวัญและรอดูได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสามารถพูดคุยคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวลิงก์ของเพจที่ผมไปยกมาเดี๋ยวผมจะไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ